ในน้ำแข็งใช่ไหมสวยไหมน้ำตกสามแก้วอย่างอลังการเลยเบิร์ดมีหมาน้ำเที่ยวด้วยอ๋อเนี่ยทางยางปลามาเบิ่งหมีดำเนี่ยนี่มีหมีด้วยมีกรงหมีเห็นหมีไหมไหนหมีห้ามให้อาหารหมีนี่โอ้ระวังลื่นเด้อนี่ข้างไหน เส้นทางดูหมีนะครับเราจะไปดูหมีกันนู่นนะคิดกำลังยืนดูหมีอยู่เห็นหมีไหมเจออย่างหมีอ่ะบรรยากาศน้ำตกสบายเลยคุณเทวาเล่นไปลงไปเล่น
จุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปโอ้อยู่ โอ๊ยมองไม่เห็นเลยโอ้ตรงนี้โคตรเย็นเลยน้ำตกอะไร ตั้งต้องปี สวยไหมสุดๆสวยอย่างมาก ดูบรรยากาศ ดูน้ำ โอ้โห สุดยอดมากเลยธรรมชาติ นี่คือไฮไลท์ หลวงพระบางต้องมาให้ได้ใครมาน้ำตกตาดกวางสีใครรู้มาหลวงพระบางต้องมา ที่นี่คือน้ำตกตาดกวางสีคือไฮไลท์ของหลวงพระบางสวยมากโอเคไหมถึงหลวงพระบางยัง ถึงแล้วหลวงพระบางสบายหลวงพระบาง สบายดีหลวงพระบางเด้อนี่น้ำตกตาดกวางสีอ่ะเนื้อสองแป๊บนึงนะ
นิดนี่ด่างเนี่ยไม้ด่างไม้ด่างต้องมาให้ได้ตั้งสีม่วงๆตั้งนี่นี่คือร้านกระแลมลงควายมาลองเด้อมาพิสูจน์ให้เห็น เป็นจังไหนกระแลมลง